ตู้กระจกโต๊ะเครื่องแป้งกับของไหว้ชุดไทยปริศนาที่ถูกเอามาตั้งไว้บนเวทีร้องเพลงในร้านเหล้าแห่งหนึ่งจนมีวงดนตรีใหม่ได้ขึ้นไปเล่นแล้วระหว่างที่เขากำลังร้องเพลงอยู่นั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นภายในร้านจนพวกเขาถึงกับขนหัวลุกกับเรื่องที่มีชื่อว่าสุดสวยนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโต้งเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ7 ปีก่อนคุณโต้งมีอาชีพเป็นนักร้องเพลงตามร้านเหล้าหรือร้านอาหารต่างๆซึ่งทุกครั้งที่เขาไปร้านเขามักจะเห็นว่าทุกร้านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิหรือพระพุทธรูปตั้งในร้านและบางร้านก็ยังนิยมไหว้ผีและเขาก็เชื่อว่าทุกที่ล้วนมีสิ่งที่เขามองไม่เห็นอยู่ทำให้ทุกครั้งที่เขาได้เข้าไปร้องเพลงแล้วก็ได้เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้เขาก็มักจะยกมือไหว้ทุกครั้งจนมีอยู่วันหนึ่งช่วงนั้นวงคุณโต้งได้ถูกจ้างให้ไปร้องเพลงในร้านเหล้าแห่งหนึ่งซึ่งทางเจ้าของร้านจะให้วงคุณโต้งมาเล่นในทุกๆวันพุธและก็วันศุกร์โดยจะต้องเล่นเป็นวงสุดท้ายจนกว่าร้านจะปิดแล้วก่อนหน้าคุณโต้งก็จะมีวงดนตรีวงหนึ่งเข้ามาร้องก่อนด้วยความที่เขายังไม่เคยมาเล่นร้านนี้เลยวันแรกที่เขาต้องไปเล่นคุณโต้งและเพื่อนของเขาก็มานั่งรอที่หน้าร้านเพื่อจะดูว่าวงแรกเขาเล่นเป็นยังไงบ้างลักษณะร้านเหล้าร้านนี้ก็เหมือนกับร้านเหล้าทั่วไปที่เป็นแบบเปิดจะไม่ได้ปิดเหมือนผับแล้วเวทีนักร้องก็จะค่อนข้างใหญ่มีลักษณะเป็นรูปตัวทีทำให้นักร้องสามารถเดินลงมาตรงกลางร้านได้ซึ่งตอนนั้นคุณโต้งเองก็พยายามมองหาศาลพระภูมิแต่ก็หาไม่เจอเขาเลยไม่ได้สนใจอะไรพอวงดนตรีแรกเล่นเสร็จทุกอย่างก็ดูเหมือนจะผ่านไปตามปกติแล้ววงคุณโต้งก็ขึ้นไปร้องเพลงต่อเขาได้จัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแต่พอหลังจากที่วงต้องเล่นจริงๆแทนที่ทุกอย่างจะไปได้อย่างราบรื่นกลับเกิดเหตุการณ์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตู้เบสตู้กีตาร์มีอาการติดดับไมค์ที่เขาใช้ร้องเพลงก็ดังบ้างไม่ดังบ้างแต่เขาก็ต้องฝืนร้องเพลงจนจบซึ่งเขาเองก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นและหลังจากที่เขาลงจากเวทีเจ้าของร้านก็ได้เดินไปถามคนที่ควบคุมเสียงเพลงว่าเขาได้ไปทำอะไรหรือเปล่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แต่เขาก็ตอบกลับมาว่าเขาไม่ได้ทำอะไรก็เปิดมาตามปกติวงแรกยังเล่นได้เลยแต่พอมาถึงวงคุณโต้งทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ตอนนั้นคุณโต้งยังไม่ได้คิดอะไรวันแรกเขาก็กลับบ้านไปตามปกติจนมาถึงรอบถัดมาตรงกับวันเสาร์เขาต้องไปเล่นอีกรอบทีนี้ก็เหมือนเดิมคุณโต้งนั่งดูวงแรกจนจบซึ่งทุกอย่างก็ดูจะราบรื่นมากแต่พอวงเขาขึ้นไปเล่นก็เกิดปัญหาอีกแต่รอบนี้หนักกว่าเก่าลำโพงจากที่ติดดับรอบนี้กลับไม่ได้ยินเสียงเลยทำให้พวกเขาไม่สามารถร้องเพลงได้ต้องรอให้ช่างมาซ่อมลำโพงจนเสร็จเหตุการณ์เป็นแบบนี้อยู่ทุกครั้งจนเวลาผ่านไปถึงสัปดาห์ที่2คุณโต้งเริ่มรู้สึกเอะใจแล้วว่าทำไมทุกครั้งที่เขาไปเล่นถึงต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นและระหว่างที่เขานั่งรอให้วงต่อไปลงแล้วในตอนนั้นเองคุณโต้งก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่ด้านบนเวทีพอเขาเดินเข้าไปดูใกล้ๆถึงกับตกใจเพราะด้านข้างมือเบสจะมีตู้กระจกเล็กๆตู้หนึ่งแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งตั้งไว้แล้วที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นคือด้านข้างมีชุดนางรำแล้วก็ของไหว้พร้อมกับตุ๊กตานางรำตั้งอยู่ซึ่งจากระยะที่เขามองลงจากกลางร้านถ้าสังเกตดีๆจะเห็นโต๊ะเครื่องแป้งชัดมากแต่ก่อนหน้านี้เขาไม่ทันได้สังเกตมัวแต่ตั้งใจร้องเพลงตอนนั้นเขาเริ่มแปลกใจแล้วว่าทำไมของพวกนี้ถึงมาอยู่บนเวทีได้ถ้าเป็นของสำหรับไหว้เจ้าที่หรือไหว้สัมภเวสีก็ควรจะไว้ที่หลังร้านหรือจุดที่ลูกค้ามองไม่เห็นแต่นี่กลับถูกตั้งอยู่บนเวทีเลยคุณโต้งเลยคิดว่ามันต้องมีอะไรแน่
ในวันนั้นก็เหมือนเดิมช่วงที่คุณโต้งร้องเพลงทุกอย่างก็ติดขัดไปหมดจนเขาร้องเพลงจบคุณโต้งได้เดินทางกลับมาที่บ้านและเล่าเรื่องเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขาร้องเพลงแล้วก็เกิดปัญหาให้กับแฟนของเขาฟังแต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้เล่าเรื่องของเส้นไหว้ที่อยู่ด้านบนเวทีซึ่งแฟนของคุณโต้งจะเป็นคนที่มีเซนส์ค่อนข้างแรงเธอมักจะมองเห็นหรือสัมผัสวิญญาณได้บ่อยๆทันทีที่เขาเล่าเรื่องนี้ให้แฟนฟังจบแฟนเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าด้านบนเวทีมีตู้กระจกใช่ไหมแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยใช่ไหมคุณโต้งถึงกับอึ้งกับสิ่งที่แฟนเขาพูดเพราะเขายังไม่ได้บอกอะไรเธอเลยแล้วเธอก็พูดถูกทั้งหมดรวมถึงรู้ด้วยว่าข้างโต๊ะเครื่องแป้งจะมีตุ๊กตานางรำและชุดนางรำตั้งอยู่ซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะเธอไม่เคยไปร้านเหล้าร้านนี้สักครั้งคุณโต้งเลยตอบเธอไปว่าใช่มันมีอะไรใช่ไหมทำไมถึงร้องเพลงไม่ได้แล้วตอนนั้นเองอยู่ๆแฟนของคุณโต้งก็พูดขึ้นมาว่าเธอชื่อว่าสุดสวยคุณโต้งก็งงแล้วก็ถามว่าอะไรใครชื่อสุดสวยแล้วแฟนเขาก็บอกว่าวิญญาณที่อยู่ในโต๊ะเครื่องแป้งเธอชื่อว่าสุดสวยเธอบอกมาแล้วถ้าอยากให้ร้องเพลงได้ปกติรอบหน้าให้ซื้อเบียร์ไป1 ขวดกับบุหรี่1 ซองเราไปตั้งไว้ด้านหน้าโต๊ะเครื่องแป้งพอได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้แล้วว่าเขาต้องทำยังไงเพราะจากที่แฟนเขาพูดมาตอนนี้เขาเชื่อแล้วว่าแฟนของเขาเห็นจริงๆคุณโต้งได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนในวงฟังจนเวลาผ่านไปจนถึงวันพุธคุณโต้งได้กลับมาเล่นที่ร้านอีกรอบครั้งนี้เขาซื้อเบียร์และบุหรี่มาให้ตามที่แฟนของเขาบอกแล้วก็ได้เอามาตั้งไว้ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมกับพูดว่าน้องสุดสวยครับพี่เอาของมาให้แล้วนะจากนั้นเขาก็เริ่มร้องเพลงซึ่งแปลกมากๆจากที่ทุกครั้งเขาเล่นมักจะเจอปัญหารอบนี้เขากลับเล่นได้ตามปกติไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นหรือทำให้เขาเล่นไม่ได้เลยตั้งแต่นั้นมาคุณโต้งก็ทำแบบนี้มาตลอดจนมีอยู่วันหนึ่งช่วงนั้นคุณโต้งได้ไปรับอีกงานหนึ่งซึ่งต้องไปเล่นที่ร้านนั้นให้จบก่อนถึงจะมาเล่นต่อที่ร้านนี้ได้แต่เขากะเวลาไม่ดีทำให้กว่าจะเล่นที่นู่นเสร็จแล้วออกมาก็เกือบจะสายแล้วคุณโต้งและก็เพื่อนในวงของเขารีบขับรถมาที่ร้านด้วยความที่ตอนนั้นค่อนข้างรีบเลยลืมซื้อเบียร์กับบุหรี่ติดมาด้วยและพอมาถึงร้านก็เป็นช่วงที่เขาต้องขึ้นร้องเพลงพอดีและเขาก็นึกขึ้นได้ว่าลืมซื้อของมาให้น้องสุดสวยแต่เขาก็คิดในใจว่าคงไม่น่าจะมีอะไรหรอกลืมแค่วันเดียวเองจากนั้นเขาก็เริ่มร้องเพลงแต่แทนที่ทุกอย่างจะไปได้สวยเหตุการณ์กลับย้อนไปเป็นเหมือนเดิมตู้เบสดับๆติดๆไมค์ก็ดังบ้างไม่ดังบ้างและที่หนักไปกว่านั้นคือระหว่างที่มือเบสกำลังเล่นอยู่ๆสายเบสก็ขาดออกคุณโต้งคิดในใจว่าเอาแล้วเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาคงเจอปัญหาเยอะแน่ๆแต่ยังไงเขาก็ต้องเล่นให้จบระหว่างที่เล่นไปได้ประมาณ4 เพลงอยู่ๆสายตาของคุณโต้งก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่กลางร้านด้วยความที่ร้านเป็นร้านแบบเปิดพอเขาอยู่บนเวทีก็จะทำให้มองเห็นคนในร้านได้ทั้งหมดแต่เหมือนว่ามีลูกค้าอยู่คนหนึ่งผมสั้นประมาณประบ่าสวมกางเกงยีนขาสั้นเสื้อสีขาวเธอยืนอยู่กลางร้านนิ่งๆจ้องมองมาที่เขาในขณะที่ลูกค้าคนอื่นๆยังคงดื่มเหล้ากันสนุกสนานคุณโต้งร้องเพลงไปด้วยจ้องมองเธอไปด้วยซึ่งเธอก็ไม่ขยับจริงๆแต่พอเขาตั้งใจมองหน้าเธอชัดๆก็เห็นเหมือนกับว่าดวงตาเธอเป็นสีแดงก่ำคุณโต้งรู้แล้วว่าเธอไม่ใช่คนแล้วแน่ๆตอนนั้นเขาเองก็กลัวเลยพยายามรีบร้องเพลงแล้วหันหน้าไปทางอื่นไปด้วยแต่พอหันกลับไปมองเธออีกครั้งเขาถึงกับสะดุ้งเพราะจากที่เธอยืนอยู่กลางร้านตอนนี้เธอกลับใกล้เขาไม่อีกแล้วพอเขาหันไปทางอื่นแล้วก็หันกลับมาอีกรอบนี้เขาต้องตกใจยิ่งกว่าเดิมเพราะเธอมายืนอยู่ด้านล่างหน้าเวทีแล้ว
ซึ่งด้วยระยะทางจากกลางร้านมาหน้าเวทีเป็นไปไม่ได้ที่คนปกติจะโผล่มาตรงนี้ได้ในเวลาแค่นิดเดียวเท่านั้นยังไม่พอร่างของผู้หญิงคนนั้นทำท่าเหมือนกำลังจะเกาะขอบเวทีเพื่อจะปีนขึ้นมาข้างบนคุณโต้งกลัวมากไม่รู้จะทำยังไงเขาตัดสินใจเดินหลบออกมาด้านหน้าตรงเวทียาวเพื่อเดินตรงไปกลางร้านแล้วก็พยายามตั้งใจร้องเพลงไม่หันกลับไปมองด้านหลังแต่ในใจเขาก็รู้แล้วว่าผู้หญิงคนนั้นต้องปีนขึ้นมาข้างบนเวทีแล้วแน่ๆในหัวเขาตอนนั้นสับสนไปหมดกลัวก็กลัวเพลงก็ต้องร้องเป็นห่วงเพื่อนที่อยู่ข้างหลังก็เป็นห่วงคุณโต้งเลยตัดสินใจกลับไปดูอีกครั้งแล้วสิ่งที่เขาเห็นก็คือผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่กลางเวทีและที่สำคัญเธอกำลังรำอยู่ซึ่งท่ารำเป็นท่ารำที่แปลกมากๆลักษณะคล้ายกับหุ่นกระบอกที่รำหักไปหักมาเขารีบหันกลับมาด้านหน้าเวทีทันทีตอนนั้นคุณโต้งเริ่มจะสติแตกเขาพยายามรวบรวมสติจนร้องเพลงมาจนถึงเพลงสุดท้ายด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนๆเขาเลยตัดสินใจหันกลับไปดูอีกครั้งเผื่อว่าเธอจะไปแล้วและทันทีที่เขาหันกลับไปมองเขาถึงกับช็อกเพราะผู้หญิงคนนั้นยังคงรำอยู่เหมือนเดิมแต่รอบนี้เธอไปอยู่ด้านหลังมือเบสจุดที่มีโต๊ะเครื่องแป้งตั้งอยู่ตอนนี้คุณโต้งรู้สึกว่ามือไม้ของเขาชาไปหมดเขาร้องเพลงไม่ออกและในตอนนั้นมือเบสก็เห็นว่าคุณโต้งกำลังจ้องมองเขาอยู่ตอนนั้นมือเบสก็ทำสีหน้างงๆสงสัยว่าเขาเล่นผิดตรงไหนหรือเปล่าทำไมคุณโต้งถึงมองหน้าเขาแบบนั้นในขณะที่คุณโต้งยังคงช็อกอยู่เหมือนเธอจะรู้ว่าคุณโต้งมองเธอผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันหน้ามาในขณะที่รำไปด้วยทำท่าทางหักคอไปมาซ้ายขวาแล้วเธอก็ค่อยๆยิ้มให้คุณโต้งซึ่งทันทีที่เธอยิ้มตั้งแต่ปากล่างของเธอไปถึงคางอยู่ๆก็ยาวมาจนเกือบถึงสะดือของเธอแล้วเธอก็เดินหายเข้าไปในตู้กระจกคุณโต้งถึงกับเข่าสุดทันทีทั้งที่ยังยืนอยู่บนเวทีแต่โชคดีที่ตอนนั้นเป็นเพลงสุดท้ายและพอเพลงจบเพื่อนของเขาก็รีบเดินมาหาพยายามถามว่าเขาเป็นอะไรจนพอคุณโต้งตั้งสติได้เขารีบลุกขึ้นมาเก็บของทั้งหมดเตรียมที่จะกลับบ้านตอนนั้นเขายังไม่ได้เล่าอะไรให้เพื่อนฟังแต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังจะเก็บของมือเบสของเขากลับวางเบสลงแล้วก็กระโดดลงเวทีไปข้างล่างคุณโต้งก็งงๆว่าเพื่อนเขาเป็นอะไรเขาเห็นว่ามือเบสคนนี้เดินแบบรีบๆตรงไปที่ลานจอดรถด้านหน้าซึ่งจุดนั้นจะเป็นลานดินแล้วก็มีหญ้าขึ้นรอบๆคุณโต้งเห็นว่ามือเบสวิ่งลงไปยืนอยู่ข้างป่าหญ้าแล้วก็ทำท่าทางตะคอกเหมือนกำลังทะเลาะกับใครบางคนอยู่ในความที่เขาเองก็เป็นห่วงเพื่อนเลยรีบวิ่งไปดูกลัวว่าจะมีเรื่องแต่พอไปถึงก็เห็นว่าเพื่อนของเขายืนพูดอยู่กับป่าหญ้าคนเดียวคุณโต้งเลยเดินไปตบไหล่แล้วก็บอกว่ามึงเป็นอะไรวะแล้วเพื่อนของเขาก็พูดน้ำเสียงโมโหเลยว่าเนี่ยมึงดูดิแค่พวกเราไม่ให้กินแค่วันเดียวต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอวะพอคุณโต้งได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับตกใจเพราะถ้าเพื่อนเขาพูดแบบนี้ก็แปลว่าเพื่อนของเขาก็เห็นเหมือนกันเขาเลยถามว่ามึงเห็นอะไรแล้วเพื่อนเขาก็ชี้ไปด้านหน้าพร้อมกับพูดว่าก็นี่ไงมันยืนอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอมันกำลังรำท่าทางหักไปหักมาอยู่แล้วก็หัวเราะใส่กูตอนนั้นคุณโต้งกลัวมากแต่เขาก็มองไม่เห็นอะไรเลยแล้วเพื่อนเขาก็พูดมาอีกว่ามันวิ่งเข้าไปในป่าหญ้าแล้วว่ะเพื่อนเขาเลยพาคุณโต้งกลับไปเก็บของพอเก็บเสร็จคุณโต้งเลยเล่าเรื่องที่เขาเจอมาให้เพื่อนฟังแต่เพื่อนเขาที่เป็นมือเบสกลับบอกว่าตอนที่เล่นดนตรีอยู่เขามองไม่เห็นอะไรแต่เห็นตอนที่เล่นเพลงจบเขาได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากหน้าร้านเลยหันไปดูก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังรำอยู่ที่ลานจอดรถด้วยความที่เพื่อนเขาเองก็โมโหและเป็นคนที่ไม่กลัวก็เลยลงมายืนด่าวิญญาณผู้หญิงคนนั้นอย่างที่คุณโต้งเห็นพอคุยกันเสร็จทุกคนก็ตรงไปที่รถเพื่อที่จะกลับบ้านซึ่งทุกคนจะมาคันเดียวกันแต่ระหว่างที่ทุกคนขึ้นไปบนรถปรากฏว่ารถสตาร์ทไม่ติด
ซึ่งตอนนั้นก็ตี 3กว่าแล้วทุกคนต้องลงจากรถมาช่วยกันเช็คดูว่าเป็นเพราะอะไรแต่พอเช็คดูแบตเตอรี่แล้วก็เครื่องยนต์ดูคร่าวๆแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยลองสตาร์ทรถดูอีกครั้งแต่รถก็ยังไม่ติดคุณโต้งเลยบอกเพื่อนไปว่าเดี๋ยววันนี้เรานั่งแท็กซี่กลับกันดีกว่าต้องรีบกลับบ้านด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้ช่างมาดูให้ทุกคนเลยแยกย้ายกันนั่งแท็กซี่กลับพอวันถัดมาช่วงเที่ยงคุณโต้งและเพื่อนก็ได้ตามช่างให้เข้ามาดูรถแต่พอช่างเข้ามาตรวจดูแล้วช่างก็บอกว่ารถดูปกติมากไม่ได้เป็นอะไรซึ่งเขาเองก็ตอบไม่ได้ว่าทำไมรถถึงสตาร์ทไม่ติดเขาลองสตาร์ทดูหลายรอบจนสุดท้ายช่างก็บอกว่าเอาแบบนี้เดี๋ยวโทรเรียกรถลากมาให้รถลากไปที่อู่แล้วก็ให้เขาเช็คให้ละเอียดดีกว่าพอหลังจากที่ช่างพูดจบคุณโต้งก็นึกขึ้นอะไรได้บางอย่างหรือว่ารถที่สตาร์ทไม่ติดจะเป็นเพราะว่าน้องสุดสวยทางคุณโต้งและเพื่อนมองหน้ากันก่อนที่เขาจะไปซื้อเบียร์กับบุหรี่กลับมาแล้วก็เอาไปวางไว้ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมกับพูดว่าน้องสุดสวยพี่ขอเอารถกลับบ้านนะแล้วเขาก็ยกมือไหว้จากนั้นก็ลองให้เขาสตาร์ทรถดูปรากฏว่ารอบนี้รถสตาร์ทติดแบบง่ายๆในตอนที่เขากำลังจะกลับด้วยความที่คุณโต้เองก็สงสัยมานานแล้วว่าน้องสุดสวยเป็นใครพอเขามองไปที่ร้านก็เห็นกับเด็กเฝ้าร้านคนหนึ่งกำลังเก็บของอยู่พอดีคุณโต้งเลยตัดสินใจเดินเข้าไปถามซึ่งน้องคนนั้นเหมือนจะเป็นคนต่างด้าวแต่ก็พูดไทยได้ค่อนข้างชัดคุณโต้งเดินไปถามน้องว่าน้องพี่ถามจริงๆนะไอ้โต๊ะเครื่องแป้งบนเวทีเนี่ยมันคืออะไรน้องคนนั้นก็หันมาหาคุณโต้งแล้วก็ยิ้มให้พร้อมกับถามเขาว่าพี่เจอแล้วใช่ไหมคุณโต้งก็บอกว่าพี่เจอแล้วเป็นผู้หญิงผมสั้นเสื้อขาวกางเกงขาสั้นน้องคนนั้นเลยบอกว่าถ้าพี่เห็นแบบนั้นแสดงว่าพี่เจอของจริงแล้วล่ะน้องเขาชื่อว่าสุดสวยพอได้ยินชื่อคุณโต้งก็ถึงกับทำอะไรไม่ถูกเพราะมันตรงกับที่แฟนของเขาบอกจริงๆแล้วน้องก็เล่าต่อว่าน้องสุดสวยเมื่อก่อนเป็นพนักงานเสิร์ฟที่นี่แล้วเขาก็ได้มีแฟนในร้านนี้แหละพออยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันมาก็โดนผู้ชายทิ้งหนีไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นน้องสุดสวยเลยทำใจไม่ได้ตัดสินใจผูกคอตายกลางเสาในร้านเลยซึ่งพอเขาชี้ไปที่เสานั้นก็เป็นจุดที่เขาเจอกับวิญญาณผู้หญิงคนนั้นยืนมองพอดีหลังจากที่คุณโต้งรู้เรื่องทั้งหมดเขาก็ถามน้องไปต่อว่าแล้วที่ร้านไม่ได้เอาพระมาสวดหรือทำพิธีอะไรบ้างเหรอน้องก็บอกว่าเขาทำไปหมดแล้วพี่แต่วิญญาณก็ยังอยู่ไม่ยอมไปไหนจนเจ้าของร้านก็ไม่รู้จะทำยังไงหาของมาเส้นไหว้ซึ่งตอนแรกของไหว้ทั้งหมดก็เอามาตั้งไว้ที่หน้าร้านแต่คนในร้านก็โดนผีน้องสุดสวยหลอกจนต้องย้ายที่ไปย้ายที่มาก็มาได้ที่บนเวทีพอเอาของอะไรมาไหว้บนนี้วิญญาณก็เหมือนจะไม่ค่อยมาหลอกมาหลอนแล้วก็ทำให้ร้านขายดีขึ้นด้วยมีลูกค้าเยอะขึ้นแล้วตั้งแต่วันนั้นมาทุกครั้งที่คุณโต้งไปเล่นในร้านเหล้าร้านนี้เขาก็ไม่เคยลืมที่จะเอาเบียร์กับบุหรี่ไปฝากน้องสุดสวยอีกและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณโต้งได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ด้วยเลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ